หนังไก่ทอดยั่วสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนกลับมาพบกันกับนิ้งแล้วนะคะในช่องอีสานอินอเมริกาค่ะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้ขนมจีนน้ำยาป่านะคะผักสะระแหน่นะคะไม่ใช่สะระแหน่แล้วก็มีต้นอ่อนถั่วลันเตามากินข้าวน้ำกันสบายดีทุกคนนะคะเนาะพี่น้องเนาะอันหนังไก่ทอดโรยลงไปเพื่อความแซ่บมาบ่บ่หลายใหญ่ห่างช่องนี้มาหอกับกินโลดโอ้แซ่บยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยมาใส่กันเลยใส่กันแบบร้อนๆนี่แหละทั่วหวานคือจะกินน้ำยาปลานัว10 โมงเช้ามาเอากับข้าวกับน้ำมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องได้ยังกินบานเท่ามาเนี่ยยั่วสะระแหน่หอมมากมือนั่งกินอยู่เนี่ยมุมไหมมุมนั้นหกว่างของเฮ็ดงานว่างเอกสารกินยังกับบ่แซ่บคือกินแนวกินบ้านเจ้าของเด้อพี่น้องมันอยู่ท้องหอมใบมะกรูดหอมกระชายหอมพริกแกงแซ่บอันนี้ใส่ปลาทูน่ากระป๋องนะคะเฮ็ดตัวหวานแซ่บคือเดี๋ยวความที่พักมันหลายมันจะบางทีก็ลืมว่าสิกินผักอีหยังเนี่ยหมายถึงว่าย่ำเข้าไปตลาดนะจะบ่ได้ซื้อผักอีหยังมากินผักมันหลายค่ะแล้วแซ่บครับ
โดดกินเครื่องเนื้อกินเบิดบ่ได้มันเผ็ดแซ่บมันต้องมีผักคุยแบบไปน้ำกันเนาะแซ่บๆเสดอเสดอมันช่วงบ่ายว่าสิกินผัดกะเพราอยากกินผัดกะเพราไก่ผัดกะเพราไก่แห้งๆไหมพี่น้องราดข้าวสวยร้อนๆไหมเขาจะเป็นแต่แซ่บอยู่เด้อมาพี่น้องโอ้แซ่บส่วงวะส่วงวะสดน้ำปลาแดกหอนๆนัวอ้วนใส่พักลูกโดดร้อยองค์ลงเองเลงอยู่สิกินกับเกรงใจมันติเผ็ด
ซ่บแซ่บเกลี้ยงถาดมาทำยังไงพักอันเนี้ยกินกับตำสัวแซ่บๆตำสัวเข้ากันไหมยังมันแซ่บก่อนกินกับถั่วงอกอย่างบางทีเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบใบอิ่มแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปน้ำกันด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ขนมจีนน้ำยาป่านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกวิวขอบคุณหลายๆอยู่ดีไหมคะทุกคนพอกันกับนิ้งคลิปหน้าสวัสดีค่ะ